สวัสดีครับวันนี้ผมอาร์ตเอาซาวของ Mooer GE 150 Pro ที่เพิ่งออกมาไม่นานนี้เอามาให้เพื่อนๆลองฟังดูโดยผมเลือกซาวที่ผมชอบเสียงแตกประมาณ3แบบที่ผมชอบมีเสียงคลีนมีเสียงอะคูสติกกีตาร์ที่ผมเอาไปใช้งานจริงๆในสเตจนะครับเอามาให้เพื่อนๆลองฟังดูอุปกรณ์ที่ผมใช้จากกีตาร์เข้า Mooer GE 150 Pro ผ่าน DI Box แล้วก็เข้ามิกเซอร์ยิงกลับมาเข้า iLick แล้วก็เสียบเข้าโทรศัพท์ iPhone นะครับเรียกว่าซาวด์เนี่ยจะแบบเรียวๆเลยไม่มีการปรุงแต่งเลยนะครับเวลาที่ผมไปออกสเตจซาวด์ก็จะเหมือนกับที่ได้ยินใน iPhone นี่แหละเพราะว่าเวลาที่ผมไปเล่นงานจริงๆเนี่ยผมก็จะต่อ Mooer GE 150 Pro เข้า DI แล้วก็ต่อเข้ามิกเซอร์ฉะนั้นซาวด์มันจะเป็นแบบนี้เลยวันนี้ก็ให้เพื่อนๆลองฟังดูสำหรับบางคนที่ยังลังเลกับเอฟเฟกต์ GE 150 Pro ตัวนี้ว่าซาวด์ดีไหมเป็นยังไงบ้างวันนี้ผมเอามาลองให้ฟังดูว่าเป็นยังไงลองฟังกันดูนะครับ